สวัสดีจ้าทุกๆคนหลังจากที่เฮ้าได้รื้อกินเฮ้าหลังเก่าออกก็ได้ทำการขุดดินผสมปูนเทข้านเพื่อที่จะเฮ็ดให้ฐานของเฮ้ามั่นคงและแข็งแรงจากนั้นเริ่มประกอบโครงสร้างด้านในใส่ไม้บุเป็นผนังคุ้มพลาสติกและผ้าเพื่อลดความหนาวเย็นจากข้างนอกเมื่อเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนให้เอาผ้าคลุมทั้งหมดของเฮาออกผักต่างๆก็จะได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ถึงเวลารับส้มกินเฮาหลังไม้กันแล้วอยากฮู้อีหลีว่าข้างในนั้นมีอีหยังแหน่มารับชมกันได้เลยค่ะก่อนอื่นเฮาก็ต้องเปิดประตูก่อนเด้อจ้ะถ้าบ่เปิดเฮาก็เข้าไปรับส้มข้างในบ่ได้เด้อจ้ะ ฝั่งซ้ายมีอีหยังมาเบิ่งกันเลยข้างล่างปลูกกระส่ายตะไคร้ต้นพริกและถั่วฝักยาวส่วนด้านบนก็จะเป็นที่ว่างของสันว่างที่จะเก็บน็อตสกรูอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของเฮาเองสาระแหน่ได้จากการปักช่ำใส่เวลาบ่นานรากก็จะงอกออกมาด้านข้างผักชีและผักชีลาวตรงกลางก็จะเป็นเม็ดเพาะพันธุ์จากผักบุ้งจีนพืชผักต่างๆย่อมต้องการการพักผ่อนคือกันแต่ช่วงนี้ยังอยู่ในอากาศหนาวอยู่หลอดไฟส่องผักจึงเป็นอีกวิธีที่เลือกใส่เริ่มเปิดไฟตั้งแต่ตี 3 ถึง 7 โมงเช้าจากนั้นปล่อยให้พืชผักได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แบบธรรมชาติส่วนตรงกลางนี่ปกติจะปลูกต้นไม้ใหญ่เช่นต้นมะละกอต้นมะยมแต่ช่วงนี้ยังบ่มีผักอีหยังก็เลยให้สลัดมาอยู่แทนส่วนด้านในจะเป็นที่อยู่ของปลั๊กไฟอีกบ่นานจะให้พี่ชายของพ่อใหญ่มาใส่คัทเอาท์เพื่อที่จะตัดเวลากระแสไฟลัดวงจรพื้นที่ทุกส่วนจำเป็นที่ต้องใส่ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดจึงกลายเป็นไอเดียให้ประกอบชั้นว่างนั่นขึ้นมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใส่สอยให้ได้มากที่สุดหน้าต่างเปิดอัตโนมัติสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่17 ถึง 30 องศาและเมื่ออุณหภูมิเย็นหรือลดลงหน้าต่างจะปิดโดยอัตโนมัติและเฮาก็บ่ต้องมาเมื่อยเปิดหรือปิดเองสำหรับฟังนี้ประกอบชั้นว่างขึ้นมา3อันแต่ละอันมีอยู่4ชั้นสามารถใส่ได้หลายกระถางเลยทีเดียวจากปีที่แล้วยังเหลือผักชีและต้นกระเทียมที่ยังบ่ทันได้ตายด้านล่างเป็นต้นมะละกอที่ทดลองย้ายออกมาจากในบ้านเบิ่งจากสภาพแล้วบ่น่าจะรอดถึงสิ้นเดือนนี้เป็นแน่แท้นำเชือกมาตรึงจากข้างบนลงล่างเพื่อที่จะให้ทั่วฝักยาวของเฮาได้เลื่อยสำหรับทางเดินใส่ไม้มาปูพื้นเพื่อเวลารดน้ำผักเฮาก็จะบ่ได้สกปรกระยะเวลาในการทำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ประมาณ3 เดือนถ้ามื้อใดอากาศหนาวจัดๆอีหลีเฮาก็หยุดพักบ่ได้เฮ็ดต่อเป็นจังไดบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้รับชมกันแล้วการที่เฮาได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวแล้วก็เป็นผลสำเร็จขึ้นมามันมีความสุขหลายอีหลีส่วนด้านนอกนี่จะเป็นโค้งจากกินเฮาหลังเก่าที่เฮาเอามาดัดแปลงให้ทั่วฝักยาวและแตงกวาของเฮาได้เรื่อยขอบคุณที่ติดตามและรับชมอย่าลืมกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อจ้า